อ่าอ่างเก็บน้ำอ่างเต็มบ่อนะครับทั้ง4 บ่อเลยนะฮะตอนนี้กรมอุตุช่วงการแจ้งเมื่อบ่าย2 ครึ่งนะฮะฝนตกในช่วงภาคพื้นดินนะช่วงพื้นที่นะฮะอาจจะมีฝนตกในพายุหลังพายุบัวลอยไปแล้วนะฮะตอนนี้นะครับรายงานด่วนขึ้นมาที่อำเภอม่วงครับ